ไม่ว่าคุณจะเป็นใครจิตวิญญาณของคุณจะเป็นสิ่งที่สะท้อนความสำเร็จของคุณเสมอระดับจิตวิญญาณทุกอย่างในโลกนี้จะมีความเป็นพลังงานของมันอยู่หากคุณต้องการดึงดูดสิ่งใดๆเข้ามาในชีวิตคุณจะต้องทำให้ตัวคุณเองมีพลังงานที่สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้ได้เสียก่อนถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับเคยสังเกตไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในระดับโลกหรือคนที่มีภาวะผู้นำที่สูงพวกเขาจะมีความสามารถในเรื่องของคนทุกคนครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับหากคุณมีความสามารถในเรื่องของคนรวมไปถึงภาวะผู้นำความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเลยคุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณอยากจะไปครับด้วยความสามารถนี้แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือหลายคนตั้งเป้าหมายไว้แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉุดรั้งเอาไว้บางท่านอยากเป็นหัวหน้าแต่รู้สึกว่ายังไม่สามารถทำให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือบางท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบารมีหรือความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำทุกปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจาก Discipline People and Leadership สำหรับคอร์สนี้ครับจะช่วยคุณสร้างวินัยในตัวเองทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องรอแรงจูงใจพัฒนาทักษะภาวะผู้นำเพราะสุดท้ายแล้วครับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้คนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อนคนนั้นคือใครครับทุกท่านตัวเราเองถูกต้องไหมครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทั้งมีวินัยและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งคอร์สนี้คือคำตอบสำหรับราคาบัตร Super Early Bird 19,900 บาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ได้ที่ @thelibrary หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะสุดท้ายแล้วระดับความสำเร็จของเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในช่วงปีที่แล้วหลายท่านน่าจะเคยได้เห็นคอนเซปต์หรือคอนเทนต์ของ The Golden Path ที่เราได้ทำลงในช่อง Premium Content นะครับตรงนี้มันมีส่วนสำคัญมากสำหรับความสำเร็จของท่านผมเลยอยากจะนำบางส่วนมาเพิ่มแนวโน้มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคนครับเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับ The Golden Path ครับเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ผมเองได้ตั้งคำถามหากจะต้องรวบรวมและสรุปบทเรียนความสำเร็จทั้งหมดที่ได้จากประวัติศาสตร์บุคคลที่ประสบความสำเร็จจากคัมภีร์อมตะด้านการพัฒนาตัวเองจะมีบทเรียนความสำเร็จอะไรบ้างที่คุณจะต้องรู้จริงๆคำถามนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของ The Golden Path ซึ่งหากเราจะต้องไล่เรียงไปทีละข้อคุณจะต้องใช้เวลาเรียนค่อนข้างนานครับซึ่งคุณสามารถดูได้ใน Premium Content แต่ส่วนนี้ผมจะเอาส่วนที่เป็นพื้นฐานเป็นเบสิกถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจและนำไปปรับใช้เป็นแนวโน้มความสำเร็จจะทะยานขึ้นแบบทวีคูณครับส่วนแรกที่เราจะมาดูกันผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ผมอาจจะไม่ใช่หมอดูที่จะทำนายอนาคตคุณได้แต่ผมเชื่อว่าหากผมรู้องค์ประกอบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกท่านผมอาจจะพออนุมานหรือคาดคะเนอนาคตของคุณได้องค์ประกอบเหล่านั้นจะมีอยู่4อย่างครับคุณผู้ฟังลองดู4องค์ประกอบนี้แล้วลองให้คะแนนดู1เต็ม10ให้เท่าไหร่ว่ากันว่าครับมนุษย์ทุกคนอนาคตผลลัพธ์ในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวล้วนขึ้นอยู่กับ4องค์ประกอบนี้องค์ประกอบที่1คนที่เขาคบหาเขารายล้อมตัวเองไปด้วยคนแบบไหนคุณผู้ฟังคิดว่าหากอยากประสบความสำเร็จเราต้องอยู่กับใครครับคนที่มีหัวก้าวหน้าคนที่มีความคิดประสบความสำเร็จถูกต้องไหมครับคำถามก็คือแล้วเวลาส่วนใหญ่ที่เราใช้ไปในด้านความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงานครอบครัวผู้ปกครองของคุณก็รวมอยู่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับคำถามก็คือเต็ม10คุณให้เท่าไหร่องค์ประกอบที่2 country you live with ประเทศที่คุณอาศัยอยู่
หากเรามาลองเอาความจริงมาคุยกันเลยประเทศที่เราอยู่ยังไงก็มีผลกับชีวิตของเราจริงหรือไม่จริงครับแน่นอนครับหากคุณเป็นคนที่ฉลาดเก่งแต่ตัวคุณคนหนึ่งเกิดในอเมริกากับตัวคุณอีกคนหนึ่งเกิดในปากีสถานอนาคตของตัวคนทั้งสองมิตินี้มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถูกต้องไหมครับดังนั้นประเทศที่คุณอาศัยอยู่หรือชุมชนเมืองที่คุณอาศัยอยู่ก็มีผลครับหากเราย่อสเกลลงมาเล็กหน่อยและด้วยความที่คุณผู้ฟังหลายท่านก็อยู่ในประเทศไทยเรามาลองดูสเกลที่มันเล็กกว่าเดิมถ้าคุณผู้ฟังอยู่ในเมืองหลวงของบ้านเราหรือกรุงเทพแนวทางวิถีชีวิตการพูดจาการปฏิสัมพันธ์มันก็จะเป็นในรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเขาเรียกว่าชนบทหรือที่เราเรียกกันว่าบ้านนอกหน่อยๆนั่นแหละครับการปฏิสัมพันธ์วิถีชีวิตมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็ต้องยอมรับว่าเมืองหลวงมีความเจริญมากกว่าเศรษฐกิจมีความก้าวหน้ามากกว่ามีความศิวิไลมากกว่าในขณะที่เมืองที่อาจจะไม่ใช่เมืองหลวงหรืออยู่ห่างไกลความเจริญเข้าไม่ถึงโอกาสที่คุณจะได้รับก็จะแตกต่างกันมากหากคนเกิดณที่ใดที่หนึ่งดังนั้นครับที่ที่คุณอยู่ตอนนี้เอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสมากขึ้นแล้วหรือยังต่อไปเรามาดูองค์ประกอบที่3ศาสนาที่คุณนับถือครับหรืออะไรก็ตามที่คุณเชื่อข้อนี้สำคัญมากครับต้องยอมรับว่าศาสนาเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้ค้นพบจากหนังสือของคุณนโปเลียนฮิลศาสนาที่คนนับถือศาสนาคือเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากที่สุดรองลงมาคือเรื่องของเงินหรือบางทีเงินกับศาสนาอาจจะเท่าเทียมกันเลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามตรงนี้ผมอาจจะบอกได้ครับว่าไม่มีศาสนาไหนดีที่สุดในโลกมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเชื่อแต่ถึงอย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะเชื่อในศาสนาอะไรศาสนานั้นจะมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณเสมอครับอันนี้คือองค์ประกอบตัวที่3และองค์ประกอบตัวที่4หนังสือที่คุณอ่านครับถ้าเป็นยุคนี้ในศตวรรษที่21ผมก็อาจจะรวมไปถึงคอนเทนต์ที่คุณเสพด้วยองค์ประกอบตัวที่4นี้กำหนดอนาคตของคุณได้มากที่สุดและข่าวดีก็คือมันคือองค์ประกอบที่คุณสามารถบริหารจัดการได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดและทรงพลังพอๆกับองค์ประกอบ3ตัวอื่นๆเลยและอย่างตอนนี้ครับคุณผู้ฟังก็กำลังเพิ่มระดับคะแนนให้กับองค์ประกอบตัวที่4แต่เรามาดูทีละองค์ประกอบกันครับคนที่คุณคบหาประเทศเมืองหรือสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่กับศาสนาที่คุณนับถือในแต่ละองค์ประกอบเต็ม10คะแนนคุณให้เท่าไหร่ครับคะแนนมันก็อาจจะแตกต่างกันแต่ผมเชื่อครับว่าคุณสามารถเพิ่มคะแนนให้กับองค์ประกอบตัวที่4ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่ครับตอนนี้คุณทำอยู่ดังนั้นครับคำแนะนำแรกๆเลยหากคุณอยากจะยกระดับคะแนนองค์รวมทั้ง4ตัวนี้อ่านหนังสือที่ดีเสพสื่อที่ดีในขณะที่คนอื่นอาจจะใช้ไปกับความบันเทิงโซเชียลมีเดียแต่คุณผู้ฟังขอให้ใช้ไปกับการยกระดับความสำเร็จให้กับตัวท่านเองหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ไม่ว่าอย่างไรท่านก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตครับทีนี้เรามาดูองค์ประกอบกันในคอนเซปต์ของ The Golden Path นะครับกฎต่อไปนี้คือกฎที่ผมได้แยกย่อยออกมาซึ่งจะมีผลต่อความสำเร็จในชีวิตของทุกท่านกฎข้อที่1กฎแห่งอภิจิตครับ Pure Spiritual ในช่วงปีที่แล้วนะครับเราได้ศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณระดับจิตสำนึกเรื่องของการเปลี่ยนจิตวิญญาณไปเป็นอภิจิตซึ่งสนุกกันมากในช่วงปีที่แล้วแต่ทีนี้หากผมอยากจะสรุปออกมาสั้นๆครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครจิตวิญญาณของคุณจะเป็นสิ่งที่สะท้อนความสำเร็จของคุณเสมอระดับจิตวิญญาณทุกอย่างในโลกนี้จะมีความเป็นพลังงานของมันอยู่หากคุณต้องการดึงดูดสิ่งใดๆเข้ามาในชีวิตคุณจะต้องทำให้ตัวคุณเองมีพลังงานที่สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้ได้เสียก่อน
ยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดครับหากคุณผู้ฟังอยากจะประสบความสำเร็จแล้วคุณนิยามความสำเร็จนั้นเป็นความร่ำรวย10 ล้าน100 ล้านว่ากันไปสิ่งที่เราควรจะมาคำนึงกันต่อก็คือแล้วเราควรจะเป็นคนแบบไหนใช่ครับเราจะต้องมาถามคำถามกันต่อว่าเราจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะสามารถดึงดูดความสำเร็จนั้นหรือเงินจำนวนนั้นเข้ามาให้ได้เราจะต้องเป็นคนแบบไหนซึ่งคำถามที่ว่าเราจะต้องเป็นคนแบบไหนเนี่ยแหละครับมันคือการเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มเปลี่ยนพลังงานของตัวเองทั้งกายภาพและก็ภายในเพราะทุกอย่างคือพลังงานครับพลังงานที่สอดคล้องกันจะดึงดูดเข้าหากันเสมอทีนี้ผมจะถามคำถามที่เป็นทฤษฎีที่มันย้อนแย้งกับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้หากพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดซึ่งกันและกันแล้วแม่เหล็กที่เป็นขั้วบวกและขั้วลบมันต่างกันทำไมมันดึงดูดกันในขณะที่ขั้วบวกกับขั้วบวกมันผลักกันใช่ครับหากผมเอาก้อนแม่เหล็กที่มีพลังงานขั้วเดียวกันมาต่อกันมันจะผลักกันแต่ถ้ามองภาพใหญ่กว่านั้นสนามแม่เหล็กของโลกมันมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบแต่ขั้วบวกและขั้วลบต่างทำงานร่วมกันในทางใดทางหนึ่งเสมอซึ่งนั่นก็หมายความว่าการร่วมมือคือการดึงดูดในทางเดียวกันเช่นกันครับอันนี้ผมเอาทฤษฎีที่มันย้อนแย้งกับสิ่งที่ผมพูดนะครับจริงๆไม่มีใครเคยถามหรอกครับแต่ผมชอบคิดอะไรที่มันขัดแย้งกับทฤษฎีของตัวเองดังนั้นครับการที่จะยกระดับสปิริตชัลของคุณคือการเริ่มต้นถามคำถามง่ายๆเลยคุณจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะเหมาะกับผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาอันนี้คือเบสิกครับเรามาดูกฎข้อที่2 The Law of Imagination กฎแห่งจินตนาการครับทุกท่านเคยได้ยินประโยคที่ว่าความรู้ไม่สำคัญเท่ากับจินตนาการไหมครับของคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถ้าผมให้คุณลองจินตนาการถึงภาพความสำเร็จคุณจินตนาการถึงมันได้ชัดแค่ไหนครับสมมติคุณอยากได้บ้านในฝันของคุณมันชัดขนาดไหนครับมีที่จอดรถกี่คันบ้านสีอะไรมีกี่ชั้นห้องน้ำกี่ห้องห้องนอนกี่ห้องหากความฝันของคุณเป็นการประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจของคุณเปลี่ยนแปลงโลกยังไงมีมูลค่าธุรกิจเท่าไหร่ตั้งออฟฟิศอยู่ที่ไหนออฟฟิศกี่ชั้นมีผู้ร่วมงานกี่คนมีกี่สาขาและจะทำธุรกิจในประเทศหรือเป็นระบบ global คำถามที่ผมถามต่อไปนี้ครับหากลองสังเกตดูดีๆยิ่งผมถามผมจะยิ่งลงรายละเอียดมากขึ้นนั่นแหละครับจินตนาการความสำเร็จของคุณควรจะเป็นแบบนั้นเลยครับหากคุณผู้ฟังอยากจะสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามจินตนาการออกมาให้ชัดที่สุดครับเพราะอะไรอย่างแรกเลยถ้าหากผมพูดในเชิงนามธรรมกฎแห่งแรงดึงดูดครับอะไรก็ตามที่คุณจินตนาการถึงมันชัดเจนแล้วก็คิดถึงมันบ่อยๆจนคุณรู้สึกถึงมันได้กฎแรงดึงดูดจะทำงานทันทีแต่ถ้าในบริบทโลกแห่งความเป็นจริงอะไรที่คุณยิ่งจินตนาการได้ชัดกลยุทธ์ของคุณแผนของคุณมันก็จะยิ่งชัดและการกระทำของคุณมันก็จะชัดเจนในตัวมันเองครับดังนั้นคำแนะนำกฎของความสำเร็จจินตนาการภาพความสำเร็จของคุณให้ชัดที่สุดครับอันนี้คือกฎข้อที่2กฎข้อที่3 dedication กฎแห่งการอุทิศตนคำว่าอุทิศตนในที่นี้คือการอุทิศตนเพื่อที่จะสร้างหรือให้บางอย่างแก่โลกใบนี้นี่คือการอุทิศตนครับการที่จะทำให้คุณเข้าใจสิ่งนี้ได้เร็วและง่ายที่สุดผมจะต้องใช้คำถามและผมอยากให้ทุกท่านคิดตามคำถามนี้นะครับหากอีกไม่นานนี้คุณจะตายจากโลกนี้ไปแล้วอะไรคือเวลาหรือสิ่งที่คุณจะทำเพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้สิ่งนั้นคืออะไรครับและถ้าหากวันสุดท้ายของชีวิตคุณจากโลกนี้ไปแล้ว
คุณอยากให้ผู้คนพูดถึงคุณว่าอย่างไรครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับคือการเริ่มนึกถึงผู้อื่นนึกถึงสังคมนึกถึงผลประโยชน์ของโลกใบนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการ dedication ครับเหตุผลเป็นเพราะโลกจะไม่จำเลยครับว่าเราครอบครองทรัพย์สินเท่าไหร่มีอำนาจบารมีแค่ไหนโลกจะไม่เคยจดจำเลยแต่โลกจะจดจำเสมอว่าเราให้อะไรกับผู้อื่นไปบ้างเราสร้างคนเราสร้างคุณค่าอะไรไว้บ้างนั่นคือสิ่งเดียวที่โลกจะจดจำครับดังนั้นชีวิตนี้คุณจะประสบความสำเร็จสูงสุดได้แน่ๆก็ต่อเมื่อคุณอุทิศตนบางอย่างเพื่อบางคนเพื่อบางสิ่งยิ่งสิ่งเหล่านั้นมันยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่ยิ่งคุณมีอิทธิพลที่ดีต่อคนจำนวนมากเท่าไหร่ระดับความสำเร็จของคุณจะยิ่งไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นครับทุกท่านนี่คือกฎข้อที่3กฎข้อที่4 elegant character บุคลิกภาพอันสง่างามต้องยอมรับครับการที่คุณมีบุคลิกภาพดีแนวโน้มความสำเร็จของคุณจะเพิ่มขึ้นไปด้วยดูอย่างผมก็ได้ครับคุณผู้ฟังอาจจะเห็นผมเป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อยคุมอาหารในระดับหนึ่งเวลาผมออกกล้องผมก็อาจจะมีสเกลความดูดีระดับหนึ่งแต่สมมตินะครับผมไม่ดูแลตัวเองผมไม่ดูแลสุขภาพผมไม่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมเลยผมแทบจะตื่นนอนมาแล้วก็อัดคลิปเลยคุณคิดว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันต่างกันไหมครับผมก็อาจจะตอบไม่ได้ครับเพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์แต่ทีนี้ลองเปลี่ยนบริบทผมกับคุณเจอกันในชีวิตจริงแล้วเรามีการเจรจาที่สำคัญแล้วมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องจะต้องพูดคุยกันถ้าผมไม่ดูแลบุคลิกภาพของตัวเองเลยคุณผู้ฟังคิดว่ามันมีผลต่อความไว้เนื้อเชื่อใจกันไหมครับคำตอบคือมีแน่นอนครับต่อให้คุณจะยอมรับว่ามันมีหรือไม่มีคุณก็จะรู้สึกถึงบุคลิกภาพที่เกิดขึ้นได้อยู่ดีดังนั้นส่วนที่สำคัญครับไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ทำงานอะไรมีความฝันอย่างไรสิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญด้วยคือบุคลิกภาพทางกายภาพของคุณในหนังสือของคุณนโปเลียนฮิลครับได้กล่าวเอาไว้ว่าบุคลิกภาพคือภาพสะท้อนของรูปร่างหน้าตาสีผิวผิวหน้ารวมไปถึงความคิดของคุณด้วยแม้กระทั่งกิริยาการเดินการนั่งล้วนเป็นบุคลิกภาพแทบทั้งสิ้นคำถามคือถ้าคุณผู้ฟังให้คะแนนบุคลิกภาพตัวเองตอนนี้ครับเต็ม10ให้เท่าไหร่และถ้าคุณต้องการเพิ่มผมเชื่อว่าคุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับกฎข้อแรกของการสร้างบุคลิกภาพครับยืนนั่งให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงและเวลาเดินทำราวกับว่ามีเชือกเส้นบางๆดึงคอของคุณให้เชิดขึ้นมาเล็กน้อยและก้าวเดินอย่างสม่ำเสมอทุกๆครั้งของการแต่งกายให้เกียรติสถานที่เวลาและผู้คนเมื่อคุณให้เกียรติผู้อื่นผู้อื่นก็จะให้เกียรติคุณนี่คือกฎทองคำของการสานสัมพันธ์นี่คือกฎข้อที่4ครับบุคลิกภาพอันสง่างามและกฎข้อสุดท้ายครับกฎข้อที่5 mindset of millionaire กฎความคิดสมองเงินล้านหากคุณอยากมีความร่ำรวยอยากจะมีความสำเร็จสิ่งที่คุณควรมีก่อนความสำเร็จเหล่านั้นคือความคิดของคนสำเร็จครับอันที่จริงคือเราทุกคนรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้วจริงไม่จริงครับแต่ความคิดครับคือสิ่งที่ถ้าเราไม่พัฒนามันจะเกาะสนิมได้ง่ายมากวันนี้เราเรียนรู้เรื่องความสำเร็จเราอาจจะมีไฟเราอาจจะมีทัศนคติความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราหยุดเรียนรู้ขึ้นมาครับสเกลคะแนนความสำเร็จมันจะลดลงไปด้วยเพราะความคิดของเราจะฝ่อลงถ้าเราหยุดเติมความรู้ให้ตัวเองกับอีกส่วนหนึ่งครับหากคุณผู้ฟังอยากจะร่ำรวยเอาเป็นผมดีกว่าครับสมมติคุณผู้ฟังต้องให้คำแนะนำผมและผมถามว่าหากผมอยากจะร่ำรวยผมควรจะไปขอคำแนะนำจากใครคุณผู้ฟังจะตอบผมว่าอย่างไรครับคุณก็จะตอบผมให้ไปรับคำแนะนำจากคนรวยคนประสบความสำเร็จจริงไหมครับผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้
แต่ก็หลายครั้งที่คนจำนวนมากอยากร่ำรวยอยากประสบความสำเร็จแต่กลับไปขอคำแนะนำจากคนถังแตกหรือคนที่ไม่ได้มีความคิดคนสำเร็จสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนอกจากจะไม่ได้คำแนะนำดีๆแล้วยังไม่ได้ลงมือทำสิ่งใหม่ๆด้วยเพราะเขาไม่ได้ลายล้อมตัวเองไปด้วยความคิดของความสำเร็จนั่นเองครับดังนั้นง่ายที่สุดครับหากคุณอยากสำเร็จฟังคนสำเร็จเรียนรู้จากคนสำเร็จหรืออย่างน้อยเรียนรู้จากคนที่มีความคิดและการกระทำที่จะประสบความสำเร็จครับและอย่างที่ทุกท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้ท่านคือหนึ่งในมิลเลนแนร์นะครับผมเชื่อว่าความคิดของท่านไม่ธรรมดาหากเทียบกับคนค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำดังนั้นนี่คือกฎทองคำแบบกระชับที่ผมสรุปมาให้ทุกท่านหากคุณผู้ฟังอยากจะลงลึกในแต่ละข้อซึ่งมีเยอะกว่านี้มากทุกท่านสามารถดูได้ใน Premium Content นะครับจะดูได้ผ่านปุ่มจอย YouTube Membership แล้วก็เลือก Premium Content หรือหากท่านชอบดูในเว็บไซต์ก็เดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับหวังว่านี่จะเป็นอีกส่วนสำคัญหนึ่งในการพัฒนาตัวเองของทุกท่านและตอนนี้ครับสมุดมาแล้วนะครับเห็นคุณผู้ฟังถามหากันเยอะมากเลยหากคุณผู้ฟังอยากจะเริ่มต้นวางแผนชีวิตซึ่งคอนเซปต์ใหม่ที่พวกเราผลิตกันขึ้นมาครับเราจะไม่ใช่แค่หน้ากระดาษเปล่าๆเราจะมีเทมเพลตให้ทุกท่านเขียนด้วยและผมขอบอกครับ10 นาทีคุณผู้ฟังใช้เป็นเลยและก็จะมีคำคมในวันที่คุณรู้สึกท้อก็สามารถอ่านในนี้ได้นะครับเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทางผู้ร่วมงานและคุณผู้ฟังเองได้รีเควสต์มาและเราก็ได้ร่วมทำกันขึ้นมานะครับเพราะผู้ที่มีวินัยคือผู้ที่มีอิสรภาพในชีวิตครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ